ในหลายๆครั้งผมรู้สึกว่าผมหลงทางผมไม่เชื่อในตัวเองแต่ว่าเขาอาจจะทำให้ผมกลับมาเชื่อในตัวเองได้แม้กระทั่งแบบวันที่ทีมเราแม่งไม่ดังไม่มีตังค์เลยเรากินข้าวกับโอมค็อกเทลแล้วผมแบบพี่ตอนนี้ผมใช้เงินพี่ไปเท่าไหร่แล้วนะประมาณ7 ล้านมั้งน้องโหเหี้ยไม่ไหวแล้วว่ะถ้า25ไม่ได้ผมดูเป็นคนเหลวเปลวในมุมครอบครัวไม่ว่าจะมีอะไรต่อจากเนี้ยคือแบบอย่าโกรธกันแล้วอะเพราะว่าสิ่งนั้นมันน่ากลัวกว่าเยอะเลยก็คือวันที่แผ่นดินไหวเว้ยผมไม่วิ่งเว้ยเพราะผมคิดว่าตายแน่แล้วความมันก็เขย่าวิ่งเว้ยอย่างน้อยก็ได้วิ่งนะเว้ยแม่งพูดอย่างเงี้ยผมเคยบอกเขาว่าแบบอย่าไปไหนเราไม่ได้เด็กแล้วเราขอบคุณคนตรงนี้ที่มีชีวิตอยู่ณวันนี้แค่เนี้ยมันพอแล้วครับยินดีต้อนรับครับเพื่อนละกันใช่คุณกิตสุราซัปเปอร์ปกติเนี่ยมันจะเป็นรายการจริงจังซึ่งมันก็จะจริงจังแหละวันนี้ผมจะมาฮาเลยบอกก่อนว่าจริงๆเราก็กับกิตรู้จักกันมาหลักโอ้โหนานมากตอนนั้นอายุ22ครับ21 22อยากรู้ว่าแล้วถ้าสมมติคนไม่รู้จักกิตเลยกิตจะแนะนำว่าเนี่ยกิตทีแมนดาวเป็นคนอย่างไรคิดว่าเราเป็นคนยังไงวะเอาแบบไหนดีอะหมายถึงว่าถ้ากิตทีแมนดาวอยากเป็นเพื่อนกับกิตทีแมนดาวคุณเป็นเพื่อนแบบไหนอะไรเงี้ยวันเนี้ยเรื่องนี้เพิ่งคุยกับคนในวงไปว่าแบบที่เรายังอยู่กันได้เพราะว่าน่าจะเป็นคนแบบสันดานเดียวกันก็คืออยู่ด้วยกันแต่ไม่คุยกันอะหมายถึงแบบว่าอยู่ด้วยกันไม่ต้องพยายามจะคุยกับกูเพราะถ้ายิ่งอยากจะคุยกับกูจะอึดอัดใช่แต่ถ้าอยู่ในห้องเดียวกันคุณก็เล่นโทรศัพท์ไปผมก็นั่งนอนแต่วันเราก็จะคุยกันเองซึ่งวงเป็นแบบนั้นแบบผมอยู่กับไอเตในห้องเงี้ยเวลาไปทัวร์เงี้ยก็ไม่คุยกันสักคำแต่คือเราสนิทกันแล้วอะแต่นี่มันกี่ปีแล้วนะ10 ปีกว่าแล้ว12แล้ว12 ปีแต่นี้มันมีเรื่องของเวลาเนาะที่ทำให้คุณแบบรีแลกซ์กันได้ขนาดนี้แต่ถ้าเอากิจนะวันเนี้ยอยู่ดีมีคนอยากเป็นเพื่อนกับกิจใช้คำนี้แล้วกันมันกลายเป็นเรื่องยากไปแล้วปะหรือก็รู้สึกว่าคนแบบไหนที่แม่งดูเป็นคนวงศาคณะญาติหรือศีลใกล้ๆเราณวันนี้เดี๋ยวนี้เลยอะไรเงี้ยจริงๆก็เปิดแต่ว่าเมื่อก่อนนะเป็นคนที่แบบถ้าอยากจะเป็นเพื่อนนะก็เป็นเพื่อนได้ง่ายเพราะว่าอย่างผมแบบโตมาในสังคมแบบชายแท้ผู้ชายอะแบบแม่งเดินเข้ามา What's up แม่งแป๊บเดียวแม่งได้แล้วแบบจอยๆกันชวนไปเล่นเกมอันนั้นก็คือแบบเพื่อนแต่ยังไม่ซีแต่ถ้าซีมันก็จะต้องเริ่มเงียบกันไปเรื่อยๆอ๋อคือยิ่งซียิ่งซียิ่งเงียบของผมอะสำหรับผมอะยิ่งซียิ่งต้องเกรงใจคนชอบคิดว่าแบบเพื่อนสนิทต้องไม่เกรงใจสำหรับผมอะยิ่งสนิทยิ่งต้องเกรงใจเส้นคำว่าเกรงใจของกิจบาร์ไหนที่เรียกว่าโอเค personal space โอเค personal space อย่างไรนะคะสมมติว่าพี่ก้อยเป็นคนชอบแบบชอบทำอะไรสักอย่างสมมติชอบอ่านหนังสืออะผมรู้สึกว่าการที่จะถามว่าเฮ้ยคุยได้ปะวะมันดูไม่สนิทปะหมายถึงแบบแต่จริงๆแล้วอะผมว่าเราต้องถามทุกคนสมมติว่าแบบผมโทรหาเพื่อนสนิทไอเต้เฮ้ยคุยได้ปะวะถ้าคุยไม่ได้คุยไม่ได้ไม่เป็นไรเราไม่กดกันอะหรือว่าถ้ามันเล่นเกมอยู่ผมก็จะรู้ว่าผมจะไม่กวนหรือว่าทำอะไรอยู่เราก็จะไม่กวนแต่มันจะมีความสนิทเฟดระดับหนึ่งที่แบบกูก็ยังแบบไม่สนิทกับมึงที่จะพอที่จะบอกว่ากูไม่ว่างอ่ะมันจะมีแกปนั้นอยู่อ่ะคือถ้าเป็นคนที่พูดความจริงได้เลยว่ากูไม่ว่างแบบซินเซียอันนี้คือผมว่านั้นสนิทมากเข้าใจละการปฏิเสธเพื่อนสนิทผมว่าแม่งสนิทกว่าเพื่อนสนิทอ่ะงงไหมเข้าใจหรือว่าแบบการรู้ว่าเขาไม่มาเพราะว่าเขาไม่ว่างอ่ะอันเนี้ยสนิทมากๆเลยอย่างเพื่อนมัธยมผมเนี้ยไม่เคยชวนผมไปกินข้าวเลย เพราะมันรู้อ่ะกูชอบนะคือถ้าความพูดคนบางคนอันนี้มันจะดูแบบเฮ้ยเหงาดูเหงาแต่คือมันอะไปกินกันแล้วมันก็ถ่ายรูปส่งมาให้ผมตลอดเวลาแต่คือแบบผมมีแกปนึงผมเคยน้อยใจบอกว่าไม่ชวนเลยบอกว่าไอ้เหี้ยกูรู้ว่ามึงไม่ว่างเว้ยกูเลยไม่ชวนเพราะว่ากูชวนแล้วมึงอะจะปฏิเสธกูรู้ว่ามึงรู้สึกแย่ที่มึงจะปฏิเสธพวกกูแล้วกูอะดูวันเวลามึงแล้วแบบมันไปดูตารางงานผมวันที่ผมว่างอะมันเลยจะชวนแล้วมันก็หลังๆก็จะนัดวันที่ผมว่างแต่ซึ่งเวลาเราน้อยใจเราก็เป็นคนเอ็กซ์เพรสออกไปเลยผมมันจะไม่ค่อยน้อยใจเรื่องนี้แต่จะน้อยใจเรื่องอื่นผมเป็นคนน้อยใจเรื่องอื่นไม่ค่อยน้อยใจเรื่องเพื่อนแล้วเรื่องอื่นคือเรื่องอะไรหมายถึงแบบเรื่องที่มองเราเป็นคนแบบนั้นนะผมจะซีเรียสแบบนี้คนอื่นคิดว่าเราเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหรอคนอื่นไม่นับเลยแต่เพื่อนคนที่สนิทอ่ะผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบแสดงว่าเราคาดหวังว่าเขาจะเข้าใจเรามากเกินไปซึ่งมันก็เป็นความเด็กอ่ะพอถึงช่วงหนึ่งมีผู้ใหญ่มาเตือนว่าแบบมึงอย่าไปคาดหวังว่าคนอื่นจะมองมึงแบบไหนก็ต้องเราต้องบียอนขึ้นไปอีกอ่ะใช่แล้วผมก็จะมีเส้นที่แบบว่าเส้นเนี้ยเซนซิทีฟสำหรับผมอะไรเงี้ยเรื่องเงินหมายถึงแบบผมไม่ชอบ
มีปัญหาเรื่องเงินผมก็เลยจะถ้าเป็นออฟเฟอร์ได้จะออฟเฟอร์ถ้าแบบทำอะไรให้มันตัดเรื่องนี้ออกไปได้จะตัดออกไปเลยเพื่อให้เราไม่มีปัญหากันเรื่องนี้เงินคือในทุกรูปแบบเช่นคนมายืมเงินใช่คนมายืมเงินถ้าเป็นเพื่อนสนิทยืมเงินผมจะไม่ค่อยตั้งคำถามจะแบบไม่เป็นไรก็แบบยืมเลยแล้วก็คิดไว้ในใจว่าถ้ามันจะโกงเราก็นี่คือค่าความสัมพันธ์ของเรากิจวันนี้กับกิจในวัยเด็กต่างกันเยอะไหมเยอะมากเยอะแบบเยอะมากเอาสัก3ข้อที่คิดว่าเปลี่ยนไปแบบมีนัยสำคัญ1คือเรื่องวุฒิภาวะในการแบบเอ็กซ์เพรสอารมณ์ออกไปเราเป็นคนอารมณ์ร้อนหรอไม่ได้เป็นคนอารมณ์ร้อนแต่ว่าเป็นคนที่หงุดหงิดแล้วหน้าออกมากเลยเก็บหน้าไม่ได้เก็บหน้าไม่เคยได้โดนพลอยทักตลอดแบบถ้ามึงหงุดหงิดแบบทุกชาวบ้านแม่งรู้หมดซึ่งทุกวันนี้เก็บได้มากขึ้นเหรอไม่ได้มากขึ้นหรอกแต่แค่แบบเปลี่ยน mindset ว่าแบบให้แม่งฮาไปเลยดีกว่าเงี้ยคือเราเลือกที่จะใช้วิธีแบบว่าก็ตลกไปกับมันอะเพราะว่าเราเป็นคนเก็บอารมณ์ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปหงุดหงิดมันเลยละกันฟักอัพเรื่องส่วนใหญ่ไม่พอใจเรื่องอะไรเอางี้ดีกว่าสัก1เรื่องสิแค่อยากรู้ว่ามันเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนเรื่องงานโอเคผมเป็นคนบ้างานซีเรียสเรื่องงานมากแล้วงานเวลาทำมันต้องแบบนี้เท่านั้นแบบนี้เท่านั้นเงี้ยพอเราโตขึ้นพอเราร่วมงานกับคนมากขึ้นวงยิ่งเติบโตอายุเรายิ่งเยอะคนไม่ได้มองเราเป็นแบบน้องกิจพี่กิจไม่มองเป็นนักกิจอะเหมือนแบบเราเริ่มเป็นน้าแล้วอะการที่แบบมีเด็กๆเข้ามาฝึกงานนู่นนี่นั่นบางทีเราทำแบบเดิมไม่ได้เพราะมีน้องที่เพิ่งเข้ามา first impression เขามองว่าไอ้นี่แม่งขี้หงุดหงิดอะแม่งไม่ได้แล้วอะเราไม่ใช่เด็กแล้วเราไม่ใช่เด็กสุดแล้วเรามีรุ่นน้องลงมาแล้วอะก็ต้องแบบฮึบเลือกที่จะฮึบคอนโทรลอารมณ์มากขึ้นใช้วิธีอื่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่เรียนรู้ล่าสุดเลยนะเนี่ยเพิ่งเรียนรู้เมื่อไม่นานนี้ด้วยล่าสุดก็แบบเพื่อนในวงก็เดินเข้ามาแบบกลัวเมื่อกี้มึงเปิดเรื่องผิดไปว่ะมึงอาจจะต้องเปิดเอาเรื่องหลังไว้ข้างหน้าเอาเรื่องที่มึงจะพูดไว้ข้างหลังมันจะซอฟต์ลงนะผมก็คิดโอเคได้มีวิธีการมากขึ้นเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมทำแบบนี้นะอะไรเงี้ยใช่ครับมีอะไรที่ไม่ต้องถึง3ข้อก็ได้มีอะไรที่รู้สึกว่าเปลี่ยนไปเยอะอีกไหมการไม่ใช้การทำงานกับคนข้างตัวพอเราทำงานตลอดเวลาไงครับบางทีเราแยกไม่ออกว่าตอนนี้เราไม่ได้ทำงานแล้วเราอยู่กับสมมติอยู่กับพลอยอย่างเงี้ยพลอยเขาแบบอาจจะไม่ได้ฟึบฟับแบบตอนเราทำงานแล้วผมดันไปหงุดหงิดตอนแรกเขาก็โอเคแต่พอวันหนึ่งเขาแบบพูดกับผมว่าแบบเฮ้ยเธออย่าเอาวิธีการทำงานมาใช้กับคนข้างๆเว้ยนึกออกไหมอย่าเอาอารมณ์ของคนที่ทำงานอะมาลงกับคนข้างๆสมมติแม่ผมเนี้ยทำอะไรไม่พอใจผมจะแบบทั้งที่แบบมันไม่ได้เกี่ยวกันแต่ว่ามันเป็นนิสัยติดตัวที่แบบว่าพอเราทำงานอะทุกคนมันจะต้องเป๊ะเพราะเราทำงานกับแบบตารางเวลาวงดนตรีมันแบบขึ้นตรงลงเป๊ะทุกอย่างเป๊ะออกกองแม่งเป๊ะมีเบรกดาวสิ่งเนี้ยมันหล่อหลอมให้เราเป็นคนที่แบบต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะผิดไม่ได้พอผมโดนติ่งเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าผมจะพยายามไม่คือมันผิดก็ได้อะคู่คนเราอยู่ด้วยกันมันผิดก็ได้มันพลาดก็ได้เขาจะทำอะไรอุบิเหตุก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานอะเท่ากับว่าถ้ามันเป็นงานแล้วมันมีจุดที่ผิดพลาดเพราะแกบอกว่าทำงานสำหรับแกอยากผิดไม่ได้แล้วสมมติมันผิดขึ้นมาต้องหาว่าผิดเพราะอะไรมีปัญหาเกิดขึ้นเพราะอะไรแล้วก็โน้ติสเขาว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเพราะสิ่งนี้นะต้องแก้ไข2 ครั้ง3 ครั้งต้องคุยกันละผมเชื่อสิ่งนี้มาตลอดว่ามนุษย์เราต่อให้จะไหวพริบช้าแค่ไหนก็พัฒนาได้แค่เราตั้งใจกิจรู้สึกว่าณวันเนี้ยวงThreemandownอยู่จุดไหนหรืออยู่จุดที่กิจพอใจหรือยังอยู่เกินจุดที่พอใจไปแล้วจุดที่ตอนแรกตั้งไว้คือจะเอาอะไรตั้งแต่วันแรกตั้งไว้แบบมันเข้ามาในวงเนี้ยตั้งไว้ว่าจะดังคำว่าดังเนี่ยก็คือวัดที่อะไรวัดที่เลี้ยงชีวิตเราได้หรือไม่ ผมตั้งโกยว่าสิ่งนี้จะต้องเลี้ยงบ้านผมได้บ้านผมนี่หมายถึงแบบข้างหลังหมดเลยนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนจนทุกคนสบายสามารถภูมิใจกับสิ่งนี้ได้แล้วหมุดต่อไปของThreemandownนะวันนี้คือหมุดเราไกลๆมีอยู่แล้วธงใหญ่ที่เราตั้งไว้ตั้งแต่วันเริ่มเลยก็คือเราจะเป็นวงที่แบบดังสัสๆเท่เฮี้ยแล้วคือมากเลยนะตอนนั้นล่าฝันโรงอาหารนิเทศอ่ะคือมองย้อนกลับไปแม่งเป็นไอ้หนุ่ม3 คนเปิดโน้ตบุ๊กแล้วก็ดูคอนเสิร์ตโคเพแบบเท่แน่ๆเราต้องเป็นงี้ดูคอนเสิร์ตคนนี้เราต้องเป็นงี้แต่คือแบบคนรอบตัวมองแบบติ๊งตองมากเลยอ่ะแต่คือโกนั้นอ่ะเราตั้งไว้ดังสัสๆเท่เฮี้ยตำนานไม่ต้องช่างแม่งไม่อยากเป็นตำนานมันอาจจะดูแก่เราอยากดูวัยรุ่นไปจนตายเลยก็เหมือนสนุก enjoy โอเคใช่แต่ว่าอันนี้ก่อนที่มันจะถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเราพอใจวันที่เราฝันเนาะ
มีจุดที่แม่งไม่ได้ไปเรื่อยๆใช่แกอยู่กับจุดนั้นกันยังไงบ้างแล้วมีวันที่แบบว่ากูว่าเราไม่รอดแล้วไหมไม่มีคำว่ากูว่าเราไม่รอดแต่ว่ามีคำว่ากูเหนื่อยว่ะขอพักเพราะวงมันมี5 คนไว้บางคนคนนี้เหนื่อยเราให้คนนั้นไปพักเลยเราคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าเพื่อนกูเหนื่อยอย่ามายุ่งกับเพื่อนกูอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ถ้าสมมติว่าตอนนี้ผมพังลงไปทุกคนก็จะกางมือขึ้นมาแล้วก็แบบคุยกับอีกสิอย่าไปยุ่งไงกิจปล่อยมันแบบแล้วมันก็เชื่อด้วยว่าคนคนนั้นจะไม่เป็นไรแกฝันสิ่งนี้กันตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถ้าฝันส่วนตัวเลย12แต่ถ้ากับวงเนี้ย12คือม.1 รู้อยู่แล้วเลยใช่รู้เลยว่าผมอยากทำสิ่งนี้ตอน12จากอะไรจากการดูแบบเทปบันทึกการแสดงของหลายวงพอดูแล้วรู้สึกว่าเห็นตัวเองอยู่ตรงนั้นหรอใช่ผมเคยเอาขวดน้ำมาเป็นร้องเพลงใช่ไหมแล้วก็แบบปรบมือตามพี่ตูนไว้หน้าจอคอมแต่ว่าผมมันต้องตบกับผ้าขนหนูเพราะถ้าตบแล้วมันเสียงดังผมเอาผ้าขนหนูห่อมือแล้วผมก็ปบว่าผมอยากจะให้คนดูทำตามผมแบบนี้แล้วพี่ผมก็เปิดประตูมามันเป็นเหี้ยอะไรวะผมก็อายมากเลยตอนนั้นแบบอายชิบหายแต่นั่นคือ12จน18ก็คือมาเจอทีมใช่และทุกคนก็มีโกเดียวกันใช่มันต้องมีจุดที่เราทำแล้วมันไม่ได้ไปเรื่อยๆอะไรที่ทำให้เราสามารถ on track กลับมาได้ตลอดคุยกันให้กำลังใจกันแล้วก็ถ้ามีคนล้มต้องมีคนดึงถ้าทุกคนใช่ถ้าทุกคนแม่งพากันล้มผมว่าเละเท่ากับแกหมุดมันไว้ชัดเจนใช่ทุกคนตั้งไว้ชัดเจนเพราะโดยที่ตั้งโดยไม่ได้มีอายุด้วยว่าเฮ้ยถ้าแม่งเกินนี้กูจะไม่ละไม่ใช่แบบนั้นคุณมีไหมผมมี25คือถ้า25ไม่สามารถแล้วถ้าไม่สามารถแล้วจะยังไงผมจะให้มันเป็น secondary ตั้งแต่เรียนจบตอน21เงี้ย21 22ผม all in กับสิ่งนี้ทุกวันเพราะว่าเราต้องเดินทางไปหาสักห้องซ้อมหนึ่งสักห้องอัดหนึ่งไปคุยกันกลับบ้านมาแล้วก็มานั่งตัดคลิปเพราะว่าเราทำจ็อบนี้เอาเงินตรงเนี้ยไปลงหมดเลยซื้อกีตาร์ 20,000 ได้ตังค์มาก้อนนึงไปซื้อซึ่งตอนนั้นยังไม่มีค่ายปะไม่มีโอเคแล้วอีกแป๊บนึงก็มีเลยเป็นค่ายเล็กๆที่แบบทำกันเองall in มาตลอดแล้วคือเราก็หมุดแนวคิดนี้ไว้ตั้งแต่ตอนเรียนแล้วเราคุยกันในวงว่าแบบเดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันไปหาเงินมาลงให้วงแล้วก็ใช้เงินแล้วก็แบบคิดในใจว่าไม่ไหวแล้วว่ะถ้า25ไม่ได้ผมดูเป็นคนเหลวเปลวในมุมครอบครัวทุกวันเราไม่มีตังค์ก็วางว่า25ถ้าไม่ได้จะทำเป็นงานอดิเรกละไม่เอาละด้วยความที่เด็กดูเยอะสมมุติเนี่ยแกเริ่มวันเนี้ยแล้วเขามีฝันแบบแกเลยถ้าเป็นแกวันเนี้ยแกคิดว่าแกจะทำสิ่งเดียวแบบเดิมไหมหรือเลือกจะใช้ tools อื่นๆหรือมีอะไรแนะนำคนที่แบบเขาก็คงดู Threemandown แล้ววันนึงเขาก็อาจจะอยากเป็นเหมือนกันอะผมว่าแต่การทำแบบผมมันเสี่ยงเกินไปสำหรับคนที่ไม่ได้คิดแผนสำรองแล้วถ้าสมมติพี่กิจทำสิ่งนั้นไม่ได้พี่กิจจะทำอะไรสมมุติว่าเราแม่งไม่ได้ก็อาจจะเป็นกล้องนี้ก็รู้สึกว่าเราก็จะไปทางหนังแทนใช่ผมก็จะเป็นทีมงานเบื้องหลังซึ่งผมปูไว้แล้วคือผมไม่ได้แบบสุดทางนี้ไม่เอาทางนี้เลยผมทำนี้ทุกวันตกดึกผมก็ทำทางนี้ให้ค่อยๆขยับไปถ้าแบบใครเคยเห็นช่วงนั้นผมก็จะแบบทำวงด้วยแต่ในขณะเดียวกันผมตัดให้ยูทูบเบอร์ด้วยงั้นเท่ากับว่าถ้ามันเป็นคำแนะนำจากกิจละกันสำหรับเด็กยุคนี้เท่ากับกิจรู้สึกว่าควรมีช้อยสำรองใช่เพราะว่าแอดมิชชั่นยังมี4 อันดับเลยยังมี1 2 3 4แต่ถ้าสมมติกูไม่ชอบอย่างอื่นเลยกูอยากจะเป็นนักร้องถ้าพูดตอนผมอายุ20ถึง25ผมจะบอกว่ามันก็ต้องเป็นให้ได้แต่เรา30แล้วเรามันวัยมันผ่านมาเปอร์สเปกทีฟแม่งเปลี่ยนไปแล้วผมก็จะพูดในมุมแก่ๆเลยน้องๆอาจจะแบบรู้สึกว่าแม่งโคตรไม่เข้าหูเลยผมจะบอกว่าชีวิตมันไม่ได้เป็นแบบที่เราต้องการทุกอย่างหรอกแต่ในขณะเดียวกันเราสามารถเก็บฟันไว้ได้เราไปทำอย่างอื่นแล้วเราสอบใหม่ได้เพราะว่าแอดมิชชั่นมันไม่ได้มีแค่ครั้งเดียวในชีวิตแล้วก็อยากรู้ว่าพี่กิจเป็นคนแข่งขันกับคนอื่นไหมตลอดเวลาโอเคหมายถึงว่าไม่ได้แข่งแบบ1-2 แต่คือผมอาจจะเอาเขามาอยู่ในหัวตลอดเวลาแล้วก็คิดแล้วก็ทำงานออกไปสมมติคุณทำ Threemandown ครับคุณก็รู้สึกว่ามันมีคนที่คุณจะบีทอย่างนี้ปะหรือไม่เกี่ยววงที่เป็นเพื่อนสนิทผมจะเอามาเป็นคู่แข่งเสมอ
แล้วคุณหมายถึงแล้วเขารู้ไหมผมว่าเขารู้แหละแต่หมายถึงแบบว่า energy ไม่ได้ลบนะคือเราก็ยังไปด้วยกันแล้วบางทีแค่แบบโอเควันนี้มึงอยู่จุดนี้นะใช่แล้วบางทีผมก็ไปบอกเลยว่าเหี้ยมึงแม่งสุดยอดแต่เดี๋ยวกูเอามึงแน่คือไปบอกแม่งตรงๆเลยเอาตอนแบบค็อกเทลแล้วกันพี่ค็อกเทลคือผมอะวงผมเล่นเกมทั้งวงเลยนะแล้วผมก็แบบเชี่ยพรีเซนเตอร์ PlayStation แม่งเป็นพี่โอมว่ะผมก็เลยเดินไปบอกพี่โอมเลยว่าตัวหน้าผมแน่พี่ไม่ได้งานแน่แล้วอีกแป๊บนึงวงผมก็ได้คือผมทำทุกทางถือเพลงขึ้นเครื่องปึ๊บแต่มันก็คือด้วยความมันใช่ด้วยความมันพี่โอมแม่งก็ขำแล้วก็บอกว่ามึงเอาไปเถอะผมรู้สึกว่าไอ้แรงไดรฟ์แบบเนี้ยมันสนุกดีแต่ว่าเราไม่ได้เกลียดกันนะซึ่งถ้าเราไปจับอยู่ที่ถูกวงอะอย่างแบบผมรู้ว่านิสัยพี่โอมก็เป็นแบบนี้เขาชอบให้มีคนมาชาเลนจ์เขาแล้วมันจะได้งานมันจะได้บวกขึ้นไปใช่ถ้าเกิดว่าเราทำโดยที่แบบไม่ได้มีอะไรจะเป็นเป้าหมายอะครับงานมันอาจจะแบบอยู่กับที่อะไรเงี้ยอันนี้ผมเป็นความคิดส่วนตัวนะมันอาจจะดูไม่ดีใช่ครับมันมีจุดที่พี่กิตบอกแหละว่าจริงๆมันก็เกินจุดที่ตัวเองพอใจมามากแล้วครับแต่ณวันเนี้ย what is the next goal ของกิตที่รู้สึกว่าคือหมุดหมายต่อไปของกิตณวันนี้ซัสเทนความยาวการยืนระยะไม่ว่าจะเป็นทุกเรื่องครับความสัมพันธ์วงชื่อเสียงหรือว่าสุขภาพการยืนระยะผมว่าณวันเนี้ยสำคัญที่สุดสำหรับผมแหละอยู่ไปได้ตะกี้พูดเรื่องความสัมพันธ์มาด้วยครับถ้าพูดถึงพลอยมนครับคิดว่าคนนี้เปรียบได้กับอะไรในชีวิตของเราหรือเรารู้สึกว่าถ้าได้ยินชื่อเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกอะไรบ้างต้องบอกว่าเขาเป็นเหมือนขั้วตรงข้ามของผมเกือบสักทุกอย่างเลยเขาเย็นกว่าเขาเย็นกว่าเขาชิลกว่าเขา extrovert กว่าเขาไม่ฮาร์ชมี energy มากกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้วางแผนมากกว่าทุกอย่างเลยครับทุกอย่างเลยซึ่งตอนแรกมันทำให้มีปัญหามันทำให้มีปัญหามากๆสำหรับในใจผมนะมันมีปัญหาไปหมดแต่พอผ่านอะไรไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเขาก็ยิ่งพูดคำที่ผมบอกประโยคที่แบบอย่าเอานิสัยทำงานมาลงกับคนข้างๆเว้ยพอผมมองแบบนั้นผมเย็นขึ้นเยอะมากเลยเย็นแบบเย็นไปหมดก็เลยกลายเป็นว่าดีแล้วที่ไม่เหมือนกันดีมากๆที่ไม่เหมือนกันมันมีอีกมุมให้เราดูแล้วเราเป็นคนมี expectation ในความสัมพันธ์ไหมเป็นคนเชื่อเรื่องการแต่งงานการมีลูกอะไรอย่างเงี้ยไหมผมเชื่อเรื่องการแต่งงานผมเชื่อเรื่องการมีลูกแต่ว่าเราก็พอมัน30แล้วก็เคยคุยกันว่าจริงๆไม่ได้อยากมีหรอกเปลืองตังค์อยากทำบ้านผมอยากมีบ้านกับเขาเพราะว่าเราก็อยู่คอนโดกันนะเนาะแต่ว่าเราต้องแต่งเพื่อคนอื่นเราเข้าใจเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะไปที่เซสชั่นถัดไปนี่เพิ่งแค่เริ่มต้นจริงๆแล้วในเซสชันเนี้ยคือเมนคอร์สแหละให้กิจเลือกเมนูมาอันนึงที่ถ้าสมมติว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตอยากกินอะไรแต่ว่าก่อนไปถึงเมนูจากที่คุยกับก้อยตี้รู้สึกว่ากิจแม่งเป็นคนที่เต็มที่กับชีวิตมากเลยไอ้เชี่ยมันมันเป็นคนเอาอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ากิจเหมือนเป็นคนที่ให้ค่ากับเวลาเหมือนมึงมีเวลาอยู่เท่านี้มึงจะใช้มันกับอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยเราเลยอยากรู้ว่าถ้าชีวิตนี้มันจะสมบูรณ์แบบสำหรับกิจต้องการเวลาอีกแค่ไหนเพื่อ complete ชีวิตนี้วะโหเป็นคำถามที่ในเพิ่งบอกว่าไม่เครียดแต่เป็นคำถามที่ถูกเวลามากอันนี้ต้องบอกเลยรายการนี้ก็โคตรถูกเวลาคือก่อนหน้านี้ถ้ามาก่อนหน้านี้จะไม่ใช่แบบนี้เพราะว่าต้องบอกว่าผมกับพลอยผ่านจุดนึงที่หันมามองหน้ากันแล้วก็แบบแล้วก็ร้องไห้แล้วก็แบบบอกว่าแบบจะร้องไห้ไม่ว่าจะมีอะไรต่อจากนี้คือแบบอย่าโกรธกันแล้วเพราะว่าสิ่งนั้นมันน่ากลัวกว่าเยอะเลยก็คือวันที่แผ่นดินไหวเว้ยวันที่แผ่นดินไหวผมกับพลอยอยู่บนห้องชั้น13แล้วก็มีหมาอยู่ตัวหนึ่งก็ไอ้ปังๆนี่แหละแล้วตึกแม่งโยกอย่างเงี้ยแล้วพลอยก็เข้ามาก่อนแล้วก็แบบเฮ้ยแล้วผมก็หันไปมองในแบบหน้าต่างแล้วตึกแม่งเฮี้ยกูคิดว่าอยู่บนไวกิ้งดิมเวอร์ว่ะพอมึงอยู่สูงด้วยแล้วมันอย่างเงี้ยใจผมรู้แหละว่าแผ่นดินไหวแต่คือไม่เคยเจอแผ่นดินไหวมาก่อนในชีวิตผมไม่วิ่งเว้ยเพราะผมคิดว่าตายแน่ผมไม่ออกผมไม่ขยับตัวเลยผมมองแล้วตายแน่เลยว่ะแต่คือในหัวมันนานมากแต่มันแค่2 วิแล้วพอมันก็เขย่าวิ่งเว้ยอย่างน้อยก็ได้วิ่งนะเว้ยแม่งพูดอย่างเงี้ยผมก็ขวายปังเลยเว้ยขวายปังแล้วก็เปิดประตูแล้วก็ตีนเปล่าวิ่งลงไปแล้วก็แบบเฮียขาสั้นมือถือก็ลืมอยู่บนห้องแล้วก็วิ่งแล้วภาพที่เห็นมันแบบมันโหดมากสำหรับผมนะคนที่อยู่อาจจะเข้าใจแต่คนที่ไม่ได้อยู่อาจจะไม่เข้าใจว่าแบบว่าผมเปิดประตูออกมาทุกคนแม่งร้องไห้ออกมา
แล้วผมก็มองผนังห้องตัวเองอะแม่งแตกกรึบอย่างเงี้ยแล้วผมอยู่ชั้น13นะผมว่ามันต้องผ่านหลายชั้นอะผมผ่านลงมาไม่มีผู้ชายอุ้มแม่ที่แบบติดเตียงอะอุ้มแล้วลงมาอีกคนอุ้มคอกี้ขี้แตกเต็มตัวเขาเลยนะเว้ยแล้วก็วิ่งลงไปเยี่ยวแล้วก็แบบเชี่ยแม่งหนังชีวิตเลยอะแล้วผมก็ตะโกนไว้แตะไหล่ผ่านใครผมก็แตะอย่าหยุดนะเว้ยพี่อย่าหยุดนะเว้ยวิ่งนะเว้ยผมก็ดันแบบเราก็ออกไปข้างนอกแล้วก็แบบพอผ่านตรงนั้นมาผมไม่กลับไปคอนโดเลยนะแล้วพอเลยประมาณ1 เดือนอะเขาก็พูดกับเราว่าแบบว่าแม่งเรื่องที่เราทะเลาะกันแม่งขี้ประติ๋วเลยว่ะแล้วผมก็ถามว่าวันนั้นเขาคิดอะไรวันนั้นเขาคิดว่าเรื่องนี้แม่งจะจบแล้วเหรอวะแล้วเขาถามผมคิดอะไรหน้าแม่เขาแม่งเข้ามาในหัวแม่งไม่มีเรื่องของผมอยู่ในหัวผมเลยเว้ยมันไม่มีเรื่องของผมเลยเวลานั้นอะมันมีเรื่องว่าแม่เขาจะเสียใจขนาดไหนวะที่ให้ลูกสาวเขามาอยู่กับผมแล้วลูกสาวเขาตายแล้วผมก็มานั่งคิดว่าสุดท้ายแล้วอะแม่งคือสิ่งนี้เลยเว้ยแบบเราอย่าเป็นอะไรกันเลยเราอย่าป่วยเราอย่าเจ็บปวดเราอย่าเป็นอะไรกันอีกเลยอะเราอยู่กันอย่างนี้แหละก็พอแล้วอะสมมุติว่ากำหนดเวลาตายได้คิดว่าต้องการอีกกี่ปี65หรือถ้า65ยังเป็นแบบพี่หนุ่มกรรชัยกูก็อยากจะ75 ก็คือขึ้นกับสภาพร่างเราด้วยวะผมรู้สึกว่า65สำหรับเราเมื่อก่อนดูแก่มากแต่พอมามองคนในวงการตอนเนี้ยโห50 กว่ายังเทคโนโลยีมันทำให้เรายังวิ่งอยู่เลยอ่ะจริงก็ดูกันว่าผมไม่อยากจะเป็นภาระใครด้วยใช่จริงๆวันเนี้ยทีมแมนดาวมันก็สักเซสมาถึงจุดที่กิจค่อนข้างที่จะพอใจมากแล้วถูกป่ะใช่ครับอยากรู้ว่าหลังจากเนี้ยเวลาหลังจากเนี้ยจนถึง65-70 whatever เวลาของกิจให้มันกับอะไรมากที่สุดถ้าทุกวันนี้คือตัวเองแล้วก็พยายามจะเมนเทนไปให้ได้วงด้วยแล้วก็เพราะว่าตัวเองมีครอบครัวอยู่ในนั้นแล้วเราเหมือนเป็นแบบเรื่องเดียวกันพอมันมีให้ตัวเองมันก็เหมือนมีให้ครอบครัวด้วยอะไรเงี้ยครับซึ่งครอบครัวก็อาจจะเป็นห่วงเราเรื่องสุขภาพป่วยมาด้วยพอป่วยปุ๊บก็คิดแต่ตัวเองเลยแล้วพอดีขึ้นก็ค่อยกลับมาลุยงานแล้วไปเจอไอ้แผ่นดินไหวอีกก็โอเคกูแรปอัพได้แล้วว่าตอนนี้กูต้องดูอะไร ใช่ กูแรปอัพได้เลยซึ่งก็คือความสัมพันธ์หมายถึงว่าตัวเองและความสัมพันธ์กับคนรอบข้างใช่ตัวเองและความสัมพันธ์ทั้งเพื่อนทั้งครอบครัวทั้งอนาคตทุกอย่างคือผมคิดว่าวงทีมดาวมันก็คงโอเคแล้วล่ะการจะไปถึงตรงนั้นน่ะมันมีหลากหลายวิธีแล้วเรากลับมาโฟกัสเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าโหปีที่แล้วก็หนักทะเลาะกับวงอะไรเงี้ยครับมีปัญหากันสุดท้ายเราตกตะกอนแค่ว่าเครียดการรักษาความสัมพันธ์อะแม่งคือที่สุดแล้วเว้ยใช่ครับกลับมาที่เมนคอร์สของเราดีกว่าครับเลือกเมนูอะไรมาวันนี้สำหรับ Last Supper เดี๋ยวเปิดให้อันนี้น่าจะเป็นราดหน้ากับข้าวสวยครับเอางี้ทำไมไม่ต้องมีแป้ง2 ชนิดถามเหมือนอาจารย์ผมเลยทำไมวะมันไม่พอทำไมเส้นอ่ะอันเนี้ยเป็นเมนูที่ผมใช้ทำหนังทีสิทธิ์ตอนจบมหาลัยเลยคือตอนนั้นนะเขาให้ทำหนังด้วยแล้วเขาก็ให้ทำอะไรสักอย่างผมอยากจะเล่าเรื่องเนี้ยเรื่องแป้ง2 อย่างเนี่ยราดหน้ากับข้าวสวยบางทีเรากินกันแบบนี้กินให้อิ่มแต่คือราดหน้ากับข้าวสวยเนี่ยคือบ้านผมอะกินแล้วก็เป็นเมนูที่ทุกคนอร่อยมากกินกันมาตลอดคุณแม่ก็คือแบบซื้อราดหน้าเจ๊อ้วนมา1 ห่อแล้วก็เติมข้าวสวยเข้าไปทุกคนก็อันนี้คือกับข้าวเราตักเส้นมากินกับแป้งแสดงว่าการที่เลือกมันเป็นเมนูสุดท้ายของชีวิตแปลว่ามัน remind something ใช่คือผมตอกทุกวันนี้ผมไม่ได้กินมาแล้วหมายถึงว่าไม่ได้กินเลยดีกว่าใช่แล้วแต่ว่าบางทีมันได้กินไว้กลับบ้านอะบางทีแม่ยังให้กินอยู่แล้วเวลากินแม่งจะนึกถึงวันนั้นตลอดเลยมันนึกถึงอะไรวะหมายถึงว่าอีเมนูเนี้ยมันนึกถึงบ้านเก่ามันนึกถึงวันนั้นมันนึกถึงแบบ4 ทุ่มต้องนั่งรอแม่กลับบ้านแม่ขายของมาบุญคลองผมต้องรอแม่กลับบ้านแล้วแม่กลับบ้านก็ดีใจแต่ทุกวันนี้แบบผมกลับบ้านแม่ดีใจผมจะนึกอะไรแบบเนี้ยไอความทรงจำที่มันขึ้นมามันเป็นอบอุ่นไหมหรือว่ามันเป็นอบอุ่นหรือมันเศร้าหรือมันเศร้าด้วยมันเศร้าเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นอีกแล้วหมายถึงแบบผมเป็นคนติดว่าบ้านอยากให้บ้านเป็นแบบนั้นน่ะมันคือแบบคอนเซอร์เวทีฟอ่ะคนจีนเขาจะอยากให้บ้านเป็นแบบนั้นใช่ไหมเจอกันกินข้าวพร้อมหน้าอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าด้วยยุคสมัยหรือว่าด้วยอายุของเราอ่ะเราก็บอกตัวเองว่าบ้านมันเป็นแบบนั้นไม่ได้แล้วบางทีเราอยู่เฉยๆแล้วก็กินมาม่ากับข้าวเพื่อให้เรานึกถึงบรรยากาศอะไรแบบเนี้ย
ช่กิจกลัวกันกลัวความตายไหมเคยคิดว่าไม่กลัวเว้ยเคยคิดว่าไม่กลัวแต่พอวันนั้นน่ะกลัวหมายถึงแบบกลัวว่าเขาจะเป็นอะไรมากเลยกลัวเขาตายมากกว่าหรือกลัวเราตายมากกว่าเคยคิดว่ากลัวเขาตายเพราะว่าเราจะเสียใจแต่วันนั้นน่ะเรากลัวเขาเสียใจคือหน้าพลอยมันไม่ไหวคือผมแบบเหี้ยเขากลัวมากเลยเขากลัวแบบกลัวมากๆแล้วผมก็หันไปมองทุกอย่างคือผมไม่อยากเห็นภาพนั้นผมกลัวว่าผมตายแล้วเขาจะเป็นแบบนั้นหรือว่ากลัวว่าไอ้ปังตายแล้วเขาจะเป็นแบบนั้นกลายเป็นแบบกลัวความตายว่าแบบกลัวคนนี้จะตายเพราะคนนี้จะแย่กลัวว่ามันจะยากสำหรับคนที่ยุ่งอยู่มากกว่าถูกปะใช่ผมตายผมไม่รู้อะไรหรอกแต่ผมกลัวเขาอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาตายผมคงแย่แต่เขาไม่แย่แน่ๆถ้าสมมติว่าตายจริงพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วมีอะไรที่กิจแบบยังไม่ได้ทำปะตอนนี้รู้สึกว่าไม่มีถ้าตอนนี้ทำมันได้เต็มที่แล้วในช่วงอายุที่แบบไม่ได้ไฟแรงขนาดนั้นแล้วรู้สึกว่าโอเคแล้วถ้ากูตายก็ราชมังเต็มแน่นอนนึกออกไหมถ้ากูตายนะถ้ากูตายมันจะรวมคนว่าถ้ากูตายมันคือเลเจแบบนึกออกไหมไอ้เหี้ยครั้งหนึ่งไอ้เหี้ยฝันกูถ้ากูตายแม่งสำเร็จหมดคือทุกคนรวมตัวมาวันนี้ถ้ากูตายนะทุกอย่างเสร็จหมดแต่ถ้ากูอยู่อาจจะไม่เสร็จด้วยซ้ำอาจจะใช้พลังหน่อยแต่ตายนี่ปุ๊บเสร็จเลยตายเสร็จแน่นอนสบายไอ้กิจแม่งมันค่ะใช่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าตายตอนนี้ไม่อยากให้สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นคือไม่อยากให้ใครเสียใจซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ก็เลยไม่อยากตายเป็นเรื่องว่าถ้าเราไม่อยู่เขาจะอยู่กันความรู้สึกอะไรมากใช่เริ่มเข้าใจคนแก่ที่อยู่ที่บ้านแล้วเริ่มเข้าใจเลยว่าแบบว่าบางทีเขาเป็นห่วงจริงๆเว้ยเขาเป็นห่วงว่าถ้าเขาไปแล้วมันจะเป็นยังไงคือผมเข้าใจเลยว่าแบบเฮียถ้ากูตายนี่จะยังไงวะเนี่ยแล้วถ้าคนที่เรารักไม่อยู่ถ้าคนที่เรารักไม่อยู่ดีๆซัดเดลี่รถชนปึ้งเราจัดการมันได้ปะไม่รู้ไม่น่าได้เพราะว่าอย่างแบบทุกวันนี้เวลาขึ้นเครื่องบินจะต้องโทรหาตลอดว่าแบบเขาจะขึ้นเครื่องบินแล้วนะเพราะว่ามันเหมือนวันนั้นเลยเว้ยตอนสั่นก่อนขึ้นเครื่องต่อให้ผมจะหลับแค่ไหนผมจะตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบมองซ้ายมองขวาเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมันแบบทรมามันเป็นแพนิคไปแล้วซึ่งพลอยก็เป็นผมก็เป็นผมเชื่อว่าหลายๆคนที่อยู่วันนั้นก็เป็นเว้ยผมจะตื่นตลอดแล้วก็จะแบบคิดว่าแบบเฮ้ยแม่งจะเกิดอะไรขึ้นมาวะแล้วคือถ้าแบบเขาจะบินไงผมก็จะเขาจะเป็นอะไรเปล่าวะอะไรเงี้ยตลอดเวลาเลยเว้ยแล้วก็ไม่อยากให้เขาเป็นอะไรไม่อยากให้เป็นอะไรเลยแล้วก็จะพิมพ์บอกตลอดว่าแบบไม่อยากให้เป็นอะไรเพราะผมไม่รู้ว่าผมจะรู้สึกยังไงผมจะสติแตกหรือว่าบ้าไปเลยอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับโมเมนต์ที่มีค่าที่สุดในชีวิตโหที่สมมุติว่าให้กระเด้งกลับไปอยู่ในวันนั้นอีกครั้งนึงอะไรเงี้ยอยากไป appreciate โมเมนต์ไหนเป็นพิเศษปะเป็นคนที่ไม่เคย appreciate อะไรเลยอันนี้เป็นข้อเสียละกันซึ่งเพิ่งมาพยายาม appreciate ช่วงหลังๆนี่เองเป็นคนไม่เคยคือดีใจแป๊บเดียวเงี้ยใช่เพราะว่าทดไว้ตลอดว่าเราจะต้องไม่เหลิงเพราะว่าผู้ใหญ่ตอนที่เข้ามาที่ตึกเนี่ยแกรมมี่นะผู้ใหญ่เขาหมุดเราไว้เลยว่าไอ้เฮียเนี่ยเดี๋ยวแม่งเละแน่เดี๋ยวแม่งเหลิงแน่พอแม่งดังนะเด็กแม่งดูมาattitude มันเราอย่างเงี้ยattitudeแม่งไม่ค่อยเวิร์กทรงมันส่งใช่ทรงโหหน้าส่งปากส่งหมดตอนนั้นจริงแล้วก็พี่โอมเขาก็เหมือนแบบแบบเขาก็เตือนไว้นะแบบบางทีก็แบบเราต้องใจเย็นๆหรือแบบอย่าไปเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็โทษไว้จนมันกลายเป็นนิสัยไปเลยหมายถึงแบบคอนเสิร์ตใหญ่จบปุ๊บยินดีวันเดียวที่เหลือเราทำงานต่อแล้วแม่งก็เป็นแบบนี้เลยเว้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรผม appreciate แค่แป๊บเดียวเพื่อให้ได้ไปต่อจนโดนโทรกลับมาด่าอีกแล้วบอกว่ามึงเฮี้ยมึง appreciate มากไอ้สัสโดนโทรมาด่าว่าเฮี้ยมึงใจเย็นๆดิวะแบบมึงวันนี้มึงแฮปปี้พรุ่งนี้มึงเอาอีกแล้วมึงจะไปต่อยแล้วมึงเครียดอีกแล้วเรื่องเนี้ยก็โดนติมาเหมือนกันก็เลยพยายามแบบจะยินดีกับอะไรไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับให้ถูกตึกตะกอนเล่นๆเพราะว่าเราสมมติว่าที่ผ่านมาแม่งกูยินดีแป๊บเดียวเองจริงๆแม่งมีโมเมนต์ไหนปะที่จริงๆแม่งมีค่ามากเลยนะแต่ว่ากิจไม่ได้ให้เวลากับมันเท่าที่จริงๆแล้วมันมีความหมายกว่านั้นอะแต่กิจแบบเพราะเราเด็กแล้วเราก็จะไปต่อแล้วแต่ถ้าแค่ตกตะกอนตอนเนี้ยนึกออกปะผมว่าเรื่องความสัมพันธ์เรื่องคนเลยเรื่องงานผมรู้สึกว่าเรากลับไป appreciate ได้เรื่อยๆแต่ว่าเรื่องโมเมนต์ความสัมพันธ์ณตอนนั้นไม่ว่าจะกับแฟนหรือกับเพื่อนหรือกับพ่อกับแม่ผมอาจจะยังทำได้ไม่ดี
จริงๆคุณเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องความสัมพันธ์เยอะนะตอนแรกผมคิดว่าคุณเป็นคนแบบว่าไอ้เชี่ยงานแต่พอคุยแล้วรู้สึกว่าจริงๆกิจให้น้ำหนักกับคนรอบข้างเยอะมากอย่างแบบพลอยเองก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมามันก็แบบเฮียมึงมีความสุขตอนนี้ได้แล้วเว้ยถ้ามึงบอกว่ามึงจะมีความสุขข้างหน้าเมื่อไหร่มึงจะมีความสุขวะมึงแบบมึงเริ่มได้เลยนะวันเนี้ยเหรอวะผมยังเป็นแบบนั้นอยู่เหรอวะไอ้เฮียแต่มันยังไม่พร้อมนะเว้ยไอ้เฮียมันได้เลยเว้ยก็เลยแบบลองแล้วพอมันผลลัพธ์มันดีอ่ะมันก็เลยว่ะก็จริงมันแค่นี้เองมันแค่นี้เองเว้ยหมายถึงแบบแม่งแค่นี้เลยอ่ะตอนที่เรามีปัญหากับวงมันก็อะไรประมาณเนี้ยเราไม่ได้ appreciate ให้กันเพราะว่ามันอาจจะชายแท้อาจจะเขินอะใช่มันไม่อยากพูดชายแท้มันเขินอะแต่จริงๆแล้วอะมึงลองทำดูดิมันน่ารักนะเว้ยเคยทำยังเคยแล้วมีทำอะไรไปบ้างไอเต็มซื้อรถใหม่ผมแบบเดินไปตบไหลยินดีด้วยนะเว้ยแกไอเชี่ยกับการแค่ซื้อรถเนี่ยนะนึกออกไหมเข้าใจนะแต่คือผมรู้สึกว่าแบบอะไรเนี่ยมันน่ารักดีด้วยคือแอคชั่นมันอาจจะเล็กแต่ว่าการที่พูดประโยคนั้นออกไปนี่แบบใช่มันอิมแพคแล้วและกลายเป็นว่าวงอ่ะมันก็เป็นอะไรแบบนี้มาเรื่อยๆอย่างล่าสุดเปิดอัลบั้มอ่ะไอเสงอ่ะมันก็มีแบรนด์เสื้อผ้าใช่ไหมอย่างเสื้อผ้า Threemandown อ่ะก็ถูกผลิตโดยบริษัทของ Threemandown ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับการผลิตของเสื้อวงแต่ทีเนี้ยพอเปิดอัลบั้มเสร็จอ่ะมันเดินมามอบดอกไม้ให้วงเว้ยแต่มึงก็อยู่วงเดียวกับกูไงเท่ากับว่ามันอ่ะมาในนามแบรนด์เสื้อผ้ามามอบดอกไม้ให้ Threemandown น่ารักมากตอนนั้นอ่ะผมคิดในใจไอ้เหี้ยอันนี้แม่งน่ารักมากเลยว่ะน่ารักจริงอันนี้แบบดอกไม้จากแบรนด์กูนะเว้ยแต่มึงก็อยู่วงกูไงก็เลยแบบน่ารักดีว่ะผมรู้สึกว่าพวกเราก็เริ่มแบบมีอะไรแบบนี้กันในวงมันน่ารักดีใช่ครับแล้วถ้าสมมติว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายต้องโทรหาคนได้คนหนึ่งจะโทรหาใครโหยากมากยากจริงโทรหาคนนี้ก็จะน้อยใจโทรหาคนนี้ก็จะเสียใจถ้าตอบเอาหาเมื่อกี้เครียดไปละโทรหาพวกมึงก็ได้ ฝากไปบอกสังคมทีนะว่ากูแบบนี้ว่าถ้าตุยตอนเนี้ยเราก็ไม่รอดหรอกเราก็ไปกันหมดนั่นแหละใช่กลัวว่าจะโทรหาแม่แล้วแฟนก็จะไม่ได้รับข้อความเราโทรหาแฟนแม่ก็จะไม่ได้รับข้อความเราก็เลยโทรหาอีตัวกลางสักคนนึงแล้วเอาไปบอกหน่อยใช่ฉลาดโอเคโทรหาพี่หนุ่มกรรชัยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะง่ายฝากบอกหน่อยนะพี่อะไรอย่างเงี้ยได้รู้กันหมดใช่สุดท้ายนี่แหละพี่กิตอันนี้ตอบเป็นแบบซีเรียสหรือจะว่าอินแองเกิลไหนก็ได้ถ้าราดหน้าเส้นใหญ่ข้าวสวยจานนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้วคุณเลือกคนมาจอยโต๊ะอาหารได้1คนที่คุณจะมากินข้าวมื้อนี้ด้วยคุณจะเลือกใครถ้านะตอนนี้ก็อาจจะเป็นพลอยนี่แหละนะเพราะว่าอย่างป๊าม้าเขาก็จะมีคู่ของเขาเนาะผมรู้สึกว่าเรามาจบเรื่องนี้เรื่องของเราอ่ะดีกว่าถึงแบบเรื่องออกไหมมึงกูจะเศร้าอ่ะพอมึงพูดคำว่าจบเรื่องของเราอ่ะเพราะว่าเขาเคยพูดว่าเรื่องของเรามันจะจบแล้วอ่ะผมแล้วแบบแล้วเขาแบบเศร้าแบบสั้นจังมันสั้นจังเลยอะไรเงี้ยผมแบบจริงเพราะว่าเราอาจจะอยู่กันเข้าปีที่3มันอาจจะดูนานแต่จริงๆแล้วคนเป็นคู่กันมัน30ปีอ่ะแล้วมันเป็นแค่ 10% เองอะมันสั้นจังอะไรอย่างเงี้ยแม่ผมเขาก็มีพ่อผมนึกออกไหมพี่ชายก็มีแฟนพี่สาวก็มีแฟนทุกคนมันก็มีคู่ของตัวเองถ้าผมไม่กินกับเขาก็อาจจะต้องไปกินกับคนอื่นกินกับกูดีกว่าใช่โอ้กูเกี่ยวมึงแล้วกันใช่โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปเซสชั่นสุดท้ายละเซสชั่นสรุปจบมาสุดท้ายแล้วแลนดิ้งอยากรู้เมื่อกี้บอกว่าจะกินข้าวกับพลอยใช่ไหมวันสุดท้ายเสร็จปุ๊บวันนี้เป็นวันสุดท้ายของกิจกินข้าวเสร็จแล้วออกจากห้องนี้ไปจะไปทำอะไรถ้าตอนนี้คือกลับไปอยู่กับปังใช่กลับไปอยู่กับหมาเพราะว่าผมไม่เคยอยากจะเลี้ยงหมาเลยนะอยากจะเลี้ยงแมวเว้ยเพราะรู้สึกว่าแมวมันไม่ได้ต้องการเพชรขนาดนั้นแต่หมามันต้องการมากแล้วพอเขาต้องการเยอะๆเรารู้สึกว่าเราสำคัญกับเขาแสดงว่ามันปังก็มีความสำคัญมากอยากรู้ว่าพอเลี้ยงหมาเราชีวิตเราเปลี่ยนไปไหมเปลี่ยนไปให้อภัยมากขึ้นให้ใจเย็นมากขึ้นมันเหมือนเป็นลูกเลยอ่ะหมายถึงแบบว่าผมจะคิดในหัวตลอดว่าอันนี้เหมือนเป็นแบบซิมูเลชันเลี้ยงลูกแต่เป็นเวอร์ชันแบบ 20% เป็นการแบบซ้อมเบาๆเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
เหมือนกันเด็กก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เราก็ต้องแบบคิดให้เขาแล้วก็แบบโหทุกอย่างเลยผมระแวงไปหมดกลัวไปหมดกลัวเขาจะเป็นอะไรทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสมมติว่าพอเราไปแล้วเนี่ยมันจะมีงานศพเราคิดว่าภาพงานศพเราจะเป็นประมาณไหนถ้าให้ลองแบบจินตนาการผมอยากให้ทุกคนมากินข้าวกันใช่กินข้าวอาจจะดูไม่อร่อยแหละมันก็ต้องมีคนร้องไห้เนาะแต่ผมคิดว่าพอเริ่มโตเราก็ได้ไปงานศพบ่อยขึ้นพออายุมากขึ้นการจะเจอเพื่อนสักครั้งแม่งดันไปเจองานศพพ่อเพื่อนงานศพแม่เพื่อนมันกลายเป็นว่าผมไม่อยากให้งานศพมันเป็นจุดนัดหมายว่าเรามาเจอเพื่อนอ่ะผมอยากให้ทุกคนมารู้จักกันหรือว่ามารู้ว่าโลกของผมมันเป็นยังไงก็คือเหมือนอยากให้คนในโลกของกิจมาอยู่รวมกันมาเจอกันมาอะไรอย่างนี้อาจจะแบบมาดูว่าไอ้นี่มันเป็นยังไงมันไม่ต้องมาร้องไห้กันอ่ะผมไม่ชอบอ่ะมีเพลงซึ่งก็เปิดเพลงถ้าได้เพลงเดียวเปิดเพลงนึงในงานศพไอ้เหี้ยงกชิบหายเลยสมมติว่าเปิดเพลงนึงถ้าเป็นเพลงที่ผมชอบเลยนะมันไม่ใช่เพลงผมเลยมันคือเพลงขอบคุณกันและกันเลยขอบคุณกันและกันของออกัสครับคือรักแห่งสยามเหรอใช่ยังมีเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับความรักผมชอบเพลงนี้มากชอบมากๆเลยถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าจะให้เลือกเพลงเดียวเสือกไม่ใช่เพลงตัวเองด้วยก็จะเป็นเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงนี้รักแห่งสยามใช่ใช่ใช่มันมอปลายมันมีทั้งเรื่องป๊อปปี้เลิฟมันมีทั้งเรื่องแบบอ่านหนังสือมันเรื่องเพื่อนเรื่องชีวิตทุกอย่างมันแบบมันแน่นมันแน่นกับเพลงนี้มากผมชอบรักแห่งสยามที่สุดในชีวิตหนังอ่ะผมชอบคือเป็นเรื่องแบบ number one ใช่ทุกคนรู้หมายถึงว่าแฟนคลับรู้ว่าผมชอบรักแห่งสยามที่สุดแล้วในชีวิตเพราะว่าแม่ผมขายของมาบุญครองผมโตสยามประถมผมวิ่งอยู่ที่สยามแล้วทุกอย่างที่อยู่ในสยามอ่ะผมนอสตาเจียผมหมดเลยทีนี้จะถามว่าถ้าเราจะไปแล้วเนี่ยเช็คลิสต์3อย่างที่คิดว่าก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราต้องทำให้ได้ครบทั้ง3อย่างเนี่ยมีแค่3อย่างจะมีอะไรบ้างวงผมอ่ะวง1คือวงคุณกูนะจะต้องเป็นวงที่เท่มากๆเลยคือเท่ที่สุดอันนี้เอาเอิดเลยนะตรงนี้เอาเอิดเลยอย่าว่าผมเอิดนะแต่ว่าไอ้เหี้ยมันอะไรวะจิตเอิดแบบเอิดอะแบบแอ๊กอะแบบแอ๊กอะอันนี้เอาเอิดเลยนะวงกูต้องเท่มากระดับประเทศไหมหรือระดับโลกเอาระดับประเทศพอโอเคอยากเด็กเกินโอเคประมาณนึงโอเคแต่เท่มากเอิดประมาณ1แต่เท่ราชมังคลาต้องเต็มเอียดต้องเต็มเอียดแบบ impact อ่ะคลิปบันทึกคอนเสิร์ตอ่ะผมเมมจัดภาษามันเมมเมมเขาใจคำว่าเมมป่ะเขาใจว่าเอาเวลามึงตั้งใจแต่งหน้ามึงเป็นไงอย่างงี้เอาแบบเมมเมื่อไหร่ที่เมมนะคือกูเมมมากคลิปนั้นอ่ะแล้วก็คอนเสิร์ตนั้นผมเมมมากผมเมมแบบเมมทุกเม็ดทุกรายละเอียดแล้วคือในหัวผมว่าผมรู้สึกว่าเวลาคนทำคอนเสิร์ตอ่ะถ้าจะมีบันทึกการแสดงมันเหมือนเราแขวนรูปนะมันเหมือนเราแขวนรูปไว้ในบ้านว่าอันเนี้ยอ่ะกูแขวนไว้งานรับปริญญากูแขวนรูปไว้ให้คนดูคนก็เข้ามาดูมันมีพี่องค์เคยบอกว่าคอนเสิร์ตทุกคอนเสิร์ตถ้ามึงโตแล้วกลับไปดูมึงจะอยากแก้อะไรบางอย่างในนั้นเสมอผมอยากทำลายความคิดนี้ในหัวถ้ากูได้แขวนรูปคอนเสิร์ตกูขึ้นไปแล้วกูจะต้องไม่อยากแก้อะไรมันอีกแล้วผมแก้แม่ง1 ปีอ่ะหมายถึงคลิปนั้นอ่ะผมทำปีนึงเข้าไปคุมตัดแก้แม่งทุกวันจนแบบเมมอ่ะอ้าวแสดงว่ามันจะมีชิ้นนี้แล้วดิมันมีชิ้นนี้ไปแล้วต่อไปก็เป็นอีกชิ้นนึงไงคือเช็คลิสต์คืออยากได้อีกชิ้นนึงอีก2ชิ้นที่ราชมังคลาชิ้นที่3เป็นตรงนั้นแหละแสดงว่ามีเมม1แล้วต่อไปเมม2โอเคใช่อันนี้คืออย่างแรกอีก2อย่างคืออะไรอย่างที่2ก็อยากมีครอบครัวครับใช่อยากมีครอบครัวแบบที่เรียกว่าครอบครัวเพราะว่าครอบครัวทุกคนมีปัญหาหมดแหละผมว่านะพ่อผมก็มีปัญหาทุกคนก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆของแต่ละครอบครัวผมก็อยากมีครอบครัวที่มันไม่มีปัญหาแต่มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเดี๋ยววันนึงมันก็มีปัญหากูอาจจะป่วยก็ได้ตาบอดที่อะไรอย่างเงี้ยหมายถึงแบบไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นวันนึงมันแบบจะต้องมีครอบครัวนะผมก็อยากให้ครอบครัวผมมันแบบสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผมก็จะใช้ความแบบวางแผนของผมเนี่ยพรีแพร์ให้ลูกจนผมตายซึ่งลูกได้คิดไหมว่าเราจะอยากมีลูกกี่คนเคยคุยกันไหมคนเดียวหมายถึงผมคนเดียวพลอย2 คน
แล้วมันจะจบที่ไหนมึงไม่แน่ใจ ไอเฮียผู้ชายผิดเสมอผมว่านะ ก็อาจจะเป็น2แต่ผมอยากมีคนเดียวผมรู้สึกว่ามีลูกแล้วมีหมาเพิ่มผมโอเคกว่าถ้าคนเดียวอยากเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเมื่อก่อนคิดผู้ชายตอนนี้อยากเป็นผู้หญิงเพราะอะไรน่ารักดีเป็น daddy's girl เคยคิดว่าอยากมีลูกผู้ชายเพราะว่าจะได้มันแต่พอเหมือน Facebook มันได้ยิน YouTube มันได้ยินพอพูดเรื่องลูกเด็กมันเด้งขึ้นมาเยอะแล้วเด็กผู้หญิงเขาเด้งขึ้นมาเยอะชอบเด็กคนไหนเป็นพิเศษไหมตอนนี้ชอบคนที่ติดโกโปรในหัวแล้วก็กินป๊อกกี้ไหนก็มันแล้วน่ารักมากเลยหมายถึงแบบเขาก็คือมันจะขึ้นมาเป็นลูกสาวเยอะก็เลยรู้สึกว่าน่ารักดีอยากได้ลูกสาวอยู่ดีๆวันนึงก็รู้สึกว่าลูกสาวน่ารักจังเลยอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วก็แบบกลายเป็นแบบโปรเจกต์ที่อยู่ในหัวแม่งทวิสเพศไปแล้วแบบปุ๊บเอาเฮียเป็นผู้หญิงก็ได้นี่หว่าเนี่ยใช่แล้วข้อที่3เหลืออย่างนึงไปที่ลูกแล้วกันก็อยากให้ลูกประสบความสำเร็จในมุมของเขาเขาจะเป็นอะไรก็ได้ผมกลัวเขาเป็นนักดนตรีด้วยซ้ำตอนเนี้ยผมกลัวเขาเป็นนักร้องผมกลัวเขาเป็นนักดนตรีไม่อยากให้เขามาแบกรับสิ่งที่เราสร้างไว้ แต่ถ้าเขาชอบถ้าเขาชอบก็จะให้เขาถ้าเขาชอบก็จะให้เขาแต่ถ้าเขาไม่ได้พูดว่าอยากทำผมก็จะไม่ให้เขาทำทีนี้คือปี2ปีที่ผ่านมารู้สึกว่าชีวิตเรามันค่อนข้างแบบโรลเลอร์โคสเตอร์สุดๆอยากบอกอะไรกับตัวเองไหมก็สุดยอดมากเลยครับแบบ appreciate กับสิ่งตรงหน้าให้ได้มากที่สุดแล้วก็เป็นอะไรที่ผ่านมาได้ก็เก่งมากแล้วหมายถึงแบบทั้งเรื่องสุขภาพด้วยเรื่องต่างๆที่แม่งเกิดขึ้นในชีวิตด้วยหรือว่าแบบเรื่องภายในภายนอกทุกอย่างแม่งคุณผ่านมาได้แล้วก็ตอนนี้คุณน่าจะบังคับโตมันจะไม่มีเหตุการณ์มันบังคับโตแล้วเราไม่ใช่เด็กแล้วอย่างแบบตาผมอย่างเงี้ยแม่งไม่เหมือนเดิมแล้วตั้งแต่วันนั้นมันแบบมันเหมือนเป็นตาคนแก่ไปแล้วเว้ยทุกวันเนี้ยตาล้าคือมองอะไรนานๆแล้วไปมองที่อื่นมันจะเบลอก็ต้องพักสายตาใช่มันเหมือนคนแก่เหมือนแม่เราเล่นโทรศัพท์นานๆแล้วก็ถอดแว่นแล้วแบบโอ้ยไม่เห็นอะไรเลยผมเป็นแบบนั้นเลยแต่มันเล่งเข้ามาให้ผมตอนอายุ30วันที่ตาแม่งมีจุดดำๆตรงกลางผมมองไอ้ปังไม่เห็นด้วยซ้ำที่เห็นคลิปแล้วผมจะมองไอ้ปังผมต้องมองข้างๆเพื่อให้เห็นหน้ามันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอวันที่มันชัดผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยหมาตัวนี้มันน่ารักชิบหายเลยว่ะมันแบบก็เริ่ม appreciate สิ่งต่างๆมากขึ้นนอกจากบอกตัวเองอยากบอกอะไรกับพลอยหรือว่าที่บ้านแล้วก็วง3อย่างเอาที่บ้านก่อนแล้วกันที่บ้านก่อนทุกวันนี้คืออยากจะบอกว่าแบบกิจสามารถดูแลป้าม้าพี่เจ๊เฮียได้คือจะไม่ทิ้งแน่นอนนะครับแม้กระทั่งแบบว่าอาอีที่ดูแลผมมาอาโกที่ดูแลผมมาผมบอกเขาตลอดว่าไม่ต้องห่วงเลยหมายถึงแบบยังไงกิจก็ดูแลอาโกไปจนอาโกตายแน่นอนก็คือแบบไม่อยากให้แม่กับป้าเป็นห่วงเลยใช่ครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกครอบครัวครับใช่ครับน่ารักมากมีเหลือพลอยกับวงครับก็บอกวงแล้วกันบอกวงก่อนนะครับอันนั้นแม่งเขิน พวกเราแม่งหมายถึงว่าพวกเราแม่งเป็นคนแบบเดียวกันเป็นฟันเฟืองชนิดเดียวกันผมรู้สึกว่าขอบคุณที่เราผ่านกันมาได้ขอบคุณที่ทุกวันนี้เราอาจจะต่อยกันในหัวไปแล้วเป็น100 กว่ารอบนะพวกผมทะเลาะกันบ่อยมากแล้วก็ทะเลาะแรงๆกันไปเมื่อปีที่แล้วแบบร้องไห้กันเละเทะไปหมดเลยครับใช่แล้วก็แบบพังทลายแต่ละคนอีโก้ทุกคนแม่งพังทลายกันไปหลายๆครั้งแล้วผมรู้สึกว่าณวันเนี้ยพวกเรารักกันที่สุดเท่าที่เราเคยรักกันมา12 ปีที่ตั้งวงมาตอนนี้รักที่สุดแล้วตอนนี้แม่งคือสิ่งที่สุดยอดที่สุดเท่าที่ผมเคยอยู่วงเฮี้ยนี่มาเลยนะช่วงที่เราทะเลาะกันเราทะเลาะกันหนักมากๆแล้วคนข้างๆเขาก็พยายามจะมาเป็นกาวใจให้คนข้างๆก็บอกว่าพี่รู้ป่าวว่าจุดแข็งของพวกพี่แม่งคือพวกพี่เป็นเพื่อนกันแบบจริงๆเว้ยผมยังรู้สึกว่าพวกพี่เป็นเพื่อนกันมากกว่านั้นเพราะว่าข้างหลังมึงเป็นเพื่อนกันแบบจริงๆผมรู้สึกว่าจริงเหรอวะเพราะตอนนั้นเราทะเลาะกันอยู่แต่พออีโก้ด้วยอีโก้ด้วยพอทุกคนแม่งผัดกันเละผมใช้ว่าผัดกันเละแล้วกันผมก็เละในมุมของผมเพราะมันเลยจุดนั้นมาเรากลับมารวมกันไอ้ที่เราทะเลาะกันทั้งหมดเพราะว่าเราแม่งรักกันมากเรารักกันเหมือนเมียและที่เราทะเลาะกันเหมือนเราหึงกันเว้ย
ใช่เราหึงกันผมนิยามให้มันแบบนี้แล้วกันจุดประเด็นมันมาจากการน้อยใจนี่แหละพอมันน้อยใจแล้วมันก็แตกยอดออกไปเรื่องอื่นจนเราผ่านกันมาแล้วเราสงบแล้วเรามาคุยถึงปัญหากันจริงๆมันแบบเรื่องที่เราทะเลาะกันแม่งเหมือนผัวเมียเลยว่ะเพราะอยู่ด้วยกันมานานด้วยที่ว่าใช่แล้วก็พอสุดท้ายแล้วมันเกิดอัลบั้มนี้ขึ้นมันเกิด year plan ไอ้เหี้ยพวกเราแม่งสุดยอดเลยว่ะหมายถึงแบบผมไม่รู้นะแต่ว่าผมชอบวงตัวเองอะแล้วผมอยากจะให้พวกเราอะ appreciate กันไปแบบเนี้ยไปเรื่อยๆวันหนึ่งมึงอาจจะแก่มากๆแต่เราจะเป็นคนแก่ที่เท่เว้ยเดี๋ยวกูหาทางได้เราขาดเท่ไม่ได้เราต้องเท่ไว้ก่อนโอเคเราต้องเท่ไว้ก่อนเลิศทีนี้มีคนอยากจะบอกอะไรเธอก่อนที่เธอจะไปสมมติว่าเธอตายเนี่ยเขาจะมีอะไรจะพูดกับเธอเฮ้ยครับผมก็ถ้าพรุ่งนี้กิจไม่อยู่แล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่ากิจไปอยู่ไหนนะครับช่วยบอกด้วยรอเล่นนะครับก็ถึงกิจไม่อยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่ากิจเนี่ยชื่อของกิจเนี่ยจะยังอยู่ในเกมที่กิจเล่นนะครับอยู่ในเพลงที่กิจร้องนะครับไม่ว่ายังไงถึงกิจไม่อยู่แล้วแต่ว่าชื่อของกิจเนี่ยจะอยู่ตลอดไปเหมือนในเพลงรักไงไงโคตรจะซึ้ง แค่นี้แหละถ้ากิจไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วไม่ต้องห่วงครับพาสเวิร์ด ID Facebook ถ้าบอกผมไว้ ผมจะสตรีมต่อให้แล้วก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเกมในชั้นวางก็เดี๋ยวจะเอามาเล่นต่อให้คอลเลกชันผมจะเก็บให้อย่างดีก็คงจะเหงามากๆแต่ว่าก็คงจะมีเครื่องต่างหน้าดูเยอะมากๆเหมือนกันคือก็นึกไม่ออกนะครับว่าเวลากินไม่อยู่นี่เราจะรู้สึกสบายแค่ไหนเอาตัวผมแล้วกันมันจะสบายใจสบายหัวมันจะสบายช่วงท้ายทอยแต่มันจะสบายเกินไปหรือเปล่ามันก็จะสบายเกินไปแต่ว่ากดดันบ้างคือผมก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมติกินไม่อยู่ในกิจจะไปไหนแต่ว่าก็อยากจะบอกกินว่าไม่ต้องลำบากใจหรือไม่ต้องรู้สึกจะกังวลใจเพราะว่าความลับทุกอย่างพวกเราจะเป็นคนดูแลเองนะฮะเพราะฉะนั้นสบายใจได้แต่ว่ามันอยู่เถอะนะตอนนี้หายไปเลยตอนนี้ยังเพิ่งหายไปเลยอยู่ก่อนยังอยากทำงานอยู่ยังอยากอยู่กับเพื่อนๆอยู่นะครับผมพี่โอมนะครับจากคำถามที่ว่าถ้าเกิดว่ากิจไม่อยู่แล้วเนี่ยจะฝากอะไรถึงกิจถ้ามีคนมาบอกผมว่ากิจไม่อยู่นะครับผมคงจะฝากถึงเขาว่าเราเมื่อไหร่กลับครับไปนานไหมแล้วถ้าเขาพูดต่อมาว่าแบบกิจไม่อยู่แล้วจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะบอกว่าโอ้ไม่หรอกครับเชื่อเถอะเดี๋ยวมันก็กลับมาครับผมทำไม่ตายง่ายๆหรอกครับเฮ้ยโอเคคนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่แบบว่าเป็นครูคนใหม่ของผมแล้วกันคือคนนี้ก็คือเป็นคีย์แมนคนสำคัญให้ชีวิตผมเหมือนกันว่าแบบว่าเขาเชื่อในตัวผมตั้งแต่เราได้สบตากันในหลายๆครั้งผมรู้สึกว่าผมหลงทางผมไม่เชื่อในตัวเองแต่ว่าเขาอาจจะทำให้ผมกลับมาเชื่อในตัวเองได้เขาเป็นคนที่มอบอะไรบางอย่างส่งไม้ต่ออะไรหลายๆอย่างให้ตัวผมเยอะมากแม้กระทั่งแบบวันที่ทีมเราแม่งไม่ดังไม่มีตังค์เลยเรากินข้าวกับโอมค็อกเทลแล้วผมแบบพี่ตอนนี้ผมใช้เงินพี่ไปเท่าไหร่แล้วนะประมาณ7 ล้านมั้งน้องเพราะว่าเราปล่อยเพลงมาไงเราปล่อยเพลงมา4 เพลง5 เพลง1เพลงแม่ง 6-7 แสนเงี้ยแบบประมาณพี่ว่าประมาณเกือบ7 ล้านแล้วผมแบบเฮียแต่ผมหาเงินให้พี่ไม่ได้สักบาทเลยนุ้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็บอกว่าถ้าเกิดว่าผมไม่สำเร็จในอีกเนี่ยผมพอดีกว่าพี่ผมเกรงใจเงินพี่อะไรอย่างเงี้ยเขาเลยว่าเฮียมึงจะมาพูดอย่างนี้ทำไมวะแบบมึงไม่ต้องคิดเว้ยมึงดังชัวร์แต่เขาไม่พูดคำนี้นะเพราะว่าถ้าพูดมาอาจจะแบบอาจจะเหลิงอะแต่คือแมสเสจของวันนั้นนะคือแบบมึงไม่ต้องคิดมากแม่งเป็นหน้าที่ของกูมึงมีหน้าที่ของมึงไม่ต้องเป็นห่วงและเฮียแล้วแป๊บนึงผมก็มีฝนตกใหม่เลยเว้ยใช่หลังจากนั้นคือผมมีฝนตกใหม่เลยแล้วผมก็พลิกเลยแล้วเขาก็มานั่งคุยว่าไอ้เหี้ยมึงจะคุยเรื่องวันนั้นกันทำไมวะไอ้เหี้ยแบบมันดูแบบเลี่ยนอะแต่ว่าเรายังนึกแล้วก็เป็นโมเมนต์สำคัญในชีวิตระหว่างทีมแมนดาวกับพี่อมค็อกเทลในร้านเอี่ยมโภชนาวันนั้นนะใช่ยังเป็นแมสเสจสำคัญในชีวิตผมอยู่เสมอใช่ครับถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ไม่มีกิจอีกต่อไปแล้วปังคิดว่ายังไงจ๊ะก็คงจะเหงามากแล้วก็คงจะสามารถดื้อได้อย่างเต็มที่เพราะว่าจะไม่มีอาจารย์ฝ่ายปกครองที่จะมาจัดการปังแล้ว
ซึ่งมันก็คงจะไม่เวิร์ก แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งเนี้ยฉันก็เพิ่งคุยกับแกไปเรื่องแบบสิ่งที่ฉันกังวลเพราะว่าเราก็เพิ่งจะแบบเจอเรื่องอะไรกันมาแล้วก็มันก็ทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวมันก็เลยมีวันที่คุยกันแล้วก็รู้สึกว่าฉันอยากจะบอกอะไรกับแกฉันคิดยังไงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็คุยกันไปแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแกเนี่ยก็เป็นคนที่เก่งมากๆแล้วก็เป็นแบบสิ่งมีชีวิตที่มีค่ากับฉันแล้วก็ปังๆมากๆเพราะฉะนั้นแกก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองเพราะว่าฉันไม่อยากจัดการกับปังๆเพียงแค่คนเดียวแล้วก็มีอะไรก็จัดการเซ็นทุกอย่างไว้ให้ฉัน เข้าใจไหมอยากให้ฉันต้องปวดหัวน้ำตาใช่ไหมปัง แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆมากๆป้าครับอย่าดื้อกับแม่นี่ขนาดแกอยู่ฉันยังเหนื่อยกับมันขนาดนี้เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ฉันเลี้ยงมันคนเดียวเลยแกห้ามเป็นอะไรนะมึงตัวดีเข้าใจไหม ทีนี้นั่นแหละก็อยากจะถามว่าพอฟังแล้วรู้สึกว่าอยากบอกอะไรกับคุณพลอยจริงๆเนี่ยคืออันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องคือมันเป็นเรื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้มันอาจจะเป็นแมสเสจที่ทุกคนอาจจะดูว่าเขาไม่ได้พูดอะไรเลยแต่จริงๆแล้วอะเราคุยกันหมดแล้วแล้วก็สิ่งที่เขาพูดว่าแบบจริงๆเราคุยกันแล้วผมว่าเขาก็คงไม่ได้อยากพูดทั้งหมดของวันนั้นเราคุยกันหมดแล้วที่ผมร้องไห้ผมไม่ได้ร้องเพราะว่าเขาพูดผมร้องเพราะผมนึกถึงคืนนั้นใช่ก็อาจจะแบบสปอยคร่าวๆให้ได้ว่าแบบมันเป็นเรื่องที่เราคุยกันว่าพอถึงจุดเนี้ยเราเคยคิดว่าความตายมันไกลตัวมากเพราะว่าตอนเราเด็กๆเราแบบความตายมันดูไกลไปหมดอะแต่พอถึงจุดหนึ่งอายุเท่านี้ผ่านเรื่องอะไรบางอย่างมาความตายมันใกล้ไปหมดผมเคยบอกเขาว่าแบบอย่าไปไหนเราไม่ได้เด็กแล้วแบบอยากจะไปเดินขึ้นเขาเอเวอเรสต์อยากจะไปปีนนู่นอยากจะไปแทร็กกิ้งอยากจะไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเกิดเรื่องวันนั้นอะเขาว่าเฮียไม่อยากไปแล้ววะจริงเพราะว่ากลัวตายหมายถึงแบบกลัวไอ้ปังไม่มีคนดูแลกลัวทุกอย่างกลัวไปหมดแผ่นดินไหววันนั้นภาพมันย้อนเข้ามาเรายังไม่ได้ไปกินอันนี้กันเลยนะป๊าอะไรอย่างเงี้ยเราตกตะกอนเลยว่าแบบเราขอบคุณคนตรงนี้ที่มีชีวิตอยู่ณวันนี้แค่นี้มันพอแล้วครับผมเรียนรู้จากเหตุการณ์ครั้งนั้นละกันว่าชีวิตแม่งสำคัญจริงๆชีวิตแม่งสำคัญมากๆการทำอะไรในแต่ละวันให้มีความสุขแม่งสำคัญมากๆอันนี้คือสิ่งที่เราคุยกันวันนั้นแล้วมันแบบจริงๆมันดีฟกว่านั้นมันก็คงแบบมีแบบโฮเรื่องโฮอะไรใช่แล้วมันก็แบบมันก็แบบจุกอะความตายแม่งน่ากลัวสุดท้ายละถ้าสมมติว่าทิ้งโน้ตนึงไว้บนโลกใบนี้ก่อนที่เราจะจากไปจะทิ้งไว้ว่าอะไรบ้างสมมติว่าเราเขียนได้ถ้าผมจะต้องตายนะผมจะต้องตายตอนแบบแก่ไปแล้วนะไม่ต้องซื้อมาเยอะละแม่งคือบทเรียนความเท่ว่ะน้องไม่ต้อง humble เฮีย humble มาเยอะละโอเคถึงเวลาที่กูขอมั่งเถอะเราทำความเท่มาเยอะให้ได้แผ่กระจายหน่อยให้มันแผ่กระจายหน่อยโอเคใช่ครับได้ How to be cool 101อะ How to be cool แล้วก็กิจทีมแล้วก็กิจทีมอดาวแล้วมึงก็ไปดูซะว่าเป็นแบบนี้นะมันแบบนี้นะมันเมมมาทุกดอกแหละโอเคใช่อันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ใช่ไหมกูให้มึงมีกระดาษ2 ใบใบหนึ่งมึงเขียนเสร็จแล้วใบเนี้ยเขียนไว้แปะไว้ในแบบว่าโซเชียลเพราะว่านะไม่รู้จะมีโซเชียลหรือเปล่าแต่ถ้ามึงจะตั้งวงดนตรีสักวงหนึ่งอะแล้วถ้ามันจะไม่เท่อะมึงดูวงนี้เลยมึงเท่ได้ผมอาจจะเป็นคำสักประโยคนึงให้ไปเซิร์ชแล้วเดี๋ยวผมไปแฮชแท็กไว้แล้วเรียบร้อยแล้วกูเรียงไว้แล้วกูเรียงวิธีไปแล้วดูง่ายเลยเดี๋ยวกูเขียนเป็นแฮชแท็กไว้แบบแฮชแท็กจึ๊บไบเบิลแบบฟอร์มทีแมนดาวมึงไปแกะซะนะอย่างเงี้ยว่ามันยังไงว่ามันเป็นอย่างนี้ยังไงว่าแบบว่าการเดินทางแบบเฟี้ยวมันเดินกันยังไงโอเคนี่กูเลยกูไปทองอังเลยจัดวันนี้รู้สึกยังไงบ้างพอหลังจากทุกอย่างจริงๆเรื่องที่พูดวันนี้คือผมเขินที่จะพูดที่อื่นอยู่แล้วแต่พอมันถูกครอบด้วยความตายอ่ะผมรู้สึกว่า
มันพูดได้ไม่แย่เลย เพราะว่าแบบถ้าเราต้องตายอ่ะผมก็จะพูดอ่ะผมจะพูดมันแล้วก็วันนี้มันได้อันล็อกให้ผมได้พูดอะไรหลายๆอย่างเยอะแยะไปหมดหนึ่งคือไม่อยากร้องไห้เพราะว่าแบบจะใช้คำว่าไม่อยากเอาความดราม่ามาให้คนเห็นว่าแบบเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็เลยไม่อยากจะไปทางร้องไห้ซะเยอะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะแม่งจะร้องไห้ตลอดเวลาเมื่อกี้ก็ขอบคุณมากที่แบบให้มาในวันนี้แม้กระทั่งแบบเมนูเนี่ยผมก็งัดมาจากสิ่งซีเคร็ตคือถ้าไม่ใกล้ตัวไม่รู้ถ้าคนใกล้ตัวจะรู้ว่าอันนี้คือแบบซีเคร็ตของมันเลยแล้วพอวันนี้แบบเป็นชาวแก๊ง3คนนี้ด้วยก็เลยใช่ก็เลยขอบคุณมากครับฉันรู้สึกฟังวันนี้แล้วรู้สึกเธอเป็นคนแบบเป็นคนหนึ่งที่ฉันนับถือแบบเก่งมากแล้วก็ผ่านอะไรมาเยอะเก่งมากจริงๆครับฝากผลงานค่ะสุดท้ายอย่างแรกเลยนะครับฝากอัลบั้มที่3ของ Threemandown ด้วยนะครับแล้วก็เพลงใหม่ปล่อยเยอะมากเลยตอนนี้อาจจะฟังกันไม่ทันเพราะว่ามันปล่อยเป็นอัลบั้มเนาะไปไล่ฟังในอัลบั้มได้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็จริงๆพูดไปแล้วก็ปีหน้าเจอกันคอนเสิร์ตใหญ่ Threemandown นะครับใช่ที่สนามไหนสักสนามหนึ่งเป็นสนามใช่เป็นสนามโอเครอเลยติดตามฝากติดตามกิจด้วยนะคะทุกอย่างเลยใช่แล้วก็ฝากติดตามทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบช่องทางของ Threemandown Member ทุกคนเนาะใช้คำว่า Member แล้วเดี๋ยวนี้นะครับมี Member แล้วเป็น Member ก็ฝากทุกช่องทางฝาก G-Lab ด้วยนะครับฝากวงต่างๆใน G-Lab ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับเราจะเจอกันที่หนึ่งสนามหนึ่งในกรุงเทพวอร์มร่างกายตั้งแต่ปีนี้เลยใช่เจอกันโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะอยากให้ใครมาพิมพ์มาจ้า